อีกาฉลาดและเหยือกการครั้งหนึ่งในทุ่งหญ้าอันเงียบสงบมีกาฉลาดตัวหนึ่งชื่อคลายเป็นที่รู้จักจากความเฉลียวฉลาดและความสามารถในการผจญภัยที่สนุกสนานเขามีขนสีดำเงางามและมีแววตาซุกซนเช้าวันหนึ่งที่สดใสขณะที่คลายกำลังเดินเล่นอยู่ในทุ่งหญ้าเขาสังเกตเห็นเหยือกสีแดงแวววาวนั่งอยู่ข้างต้นไม้เหยือกน้ำดูผิดที่ผิดทางมากในทุ่งหญ้าและคลายอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าทำไมมันถึงอยู่ที่นั่นความอยากรู้อยากเห็นทำให้เขาได้รับประโยชน์สูงสุดและเขาจึงตัดสินใจสืบสวนขณะที่คลายกระโดดเข้าไปใกล้เหยือกมากขึ้นเขาก็เห็นว่าเหยือกน้ำเต็มไปด้วยน้ำเหยือกใบนี้ใหญ่และหนักและสมองอีกาตัวน้อยของคลายก็เริ่มเปลี่ยนความคิดคลายซึ่งเป็นอีกาที่ฉลาดจึงตัดสินใจสนุกสนานกับเหยือกน้ำเขาบินขึ้นไปเกาะกิ่งไม้ใกล้ๆและครุ่นคิดว่าจะทำให้คนขว้างทำอะไรสนุกได้อย่างไรด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์คลายก็มีความคิดเขาหยิบก้อนกรวดเล็กๆขึ้นมาในปากแล้วหย่อนมันลงในเหยือกเขาต้องประหลาดใจที่ระดับน้ำในเหยือกเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยคลายสุดปลื้มเขาได้ค้นพบวิธีทำให้น้ำปรากฏในเหยือกนี่จะเป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาเลยทีเดียวคลายพบก้อนกรวดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและทิ้งมันลงในเหยือกทีละอันเฝ้าดูระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆฝูงสัตว์ในทุ่งหญ้าเริ่มรวมตัวกันด้วยความทึ่งกับสิ่งที่เกิดขึ้นกระรอกกระต่ายและแม้แต่เต่าแก่ที่ฉลาดก็มาชมการแสดงมายากลอันน่าทึ่งของคลายขณะที่คลายยังคงทิ้งกรวดลงไปในเหยือกอย่างต่อเนื่องระดับน้ำก็สูงขึ้นเรื่อยๆผู้ชมต่างประหลาดใจอย่างยิ่งและพวกเขาก็โห่ร้องและปรบมือให้กับอีกาที่ฉลาดแต่คลายมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับแขนเสื้อขนนกของเขาเคยเห็นก้อนหินแวววาวขนาดใหญ่เป็นพิเศษอยู่ใกล้ๆและเขารู้ว่านี่คือฉากสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่สำหรับการแสดงของเขาด้วยความพยายามอย่างมากคลายจึงหยิบหินหนักในปากของเขาขึ้นมาแล้วหย่อนลงในเหยือกเหล่าสัตว์ในทุ่งหญ้ากลั้นหายใจรอคอยการจบอันน่าตื่นตาตื่นใจแต่สิ่งที่ทุกคนต้องประหลาดใจคือเหยือกไม่สามารถกักเก็บน้ำได้อีกต่อไปมันพลิกคว่ำมีน้ำหกใส่ทุ่งหญ้าและคลายก็ล้มลงพร้อมกับน้ำกระเด็นใส่สัตว์ในทุ่งหญ้าระเบิดเสียงหัวเราะพวกเขาไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่พวกเขาเพิ่งเห็นคลายเปียกโชกและมีน้ำหยดมองดูผู้ชมที่หัวเราะขย่มขนของเขาและยิ้มหน้าด้านให้พวกเขาการแสดงอันยิ่งใหญ่ของคลายกลายเป็นการแสดงตลกโดยไม่ได้ตั้งใจแต่ทุกคนก็ชอบมันสัตว์ในทุ่งหญ้าส่งเสียงเชียร์ดังยิ่งขึ้นพร้อมปรบมือและส่งเสียงร้องด้วยความยินดีตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาสัตว์ในทุ่งหญ้าก็จดจำคลายด้วยความรักว่าเป็นอีกาวิเศษที่สามารถคว่ำเหยือกด้วยเวทมนต์น่าทึ่งของเขาได้คลายอาจไม่ได้ตั้งใจเป็นนักมายากลแต่เขาได้กลายเป็นผู้ให้ความบันเทิงอันเป็นที่รักในทุ่งหญ้าอย่างแน่นอนดังนั้นอีกาและเหยือกที่ฉลาดจึงมอบเสียงหัวเราะและความสุขไม่รู้จบให้กับทุกคนที่อาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าพิสูจน์ว่าบางครั้งช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจที่ไม่คาดคิดและแบ่งปันเสียงหัวเราะ The Clever Crow and the Sneaky Pitcher. Once upon a time in a peaceful meadow, there lived a clever crow named Clyde. Clyde was known for his sharp wit and his knack for getting into amusing adventures. He had shiny, coal-black feathers and a mischievous twinkle in his eye. One sunny morning, as Clyde was strolling through the meadow, he noticed a shiny, red pitcher sitting by a tree. The pitcher looked very out of place in the meadow, and Clyde couldn't help but wonder why it was there. Curiosity got the best of him, and he decided to investigate. As Clyde hopped closer to the pitcher, he saw that it was filled with water. The pitcher was big and heavy, and Clyde's little crow brain started turning with ideas. Clyde, being a clever crow, decided to have some fun with the pitcher. He flew up and perched on a nearby branch, pondering how he could make the pitcher do something entertaining. With a sly grin, Clyde had an idea. He picked up a small pebble in his beak and dropped it into the pitcher. To his surprise, the water level in the pitcher rose just a little bit. Clyde was thrilled.
He had discovered a way to make water appear in the pitcher. This was going to be his greatest show ever. Clyde quickly found more pebbles and dropped them into the pitcher one by one, watching the water level rise higher and higher. Crowds of meadow creatures began to gather, intrigued by what was happening. Squirrels, rabbits, and even a wise old turtle came to watch Clyde's incredible magic act. As Clyde continued to drop pebble after pebble into the pitcher, the water level kept rising. The audience was absolutely amazed, and they cheered and clapped for the clever crow. But Clyde had one more trick up his feathered sleeve. He had seen a particularly large, shiny stone nearby, and he knew this was the grand finale his performance needed. With great effort, Clyde picked up the heavy stone in his beak and dropped it into the pitcher. The meadow creatures held their breath, waiting for the spectacular finish. But to everyone's surprise, the pitcher couldn't hold any more water. It tipped over, spilling water all over the meadow, and Clyde landed with a big splash. The meadow creatures burst into laughter. They couldn't believe what they had just witnessed. Clyde, drenched and dripping, looked up at the laughing audience, ruffled his feathers, and gave them a cheeky grin. Clyde's grand performance had turned into an unintentional comedy show, but everyone loved it. The meadow creatures cheered even louder, clapping and hooting in delight. From that day on, the meadow creatures fondly remembered Clyde as the magical crow who could make pitchers tip over with his amazing magic. Clyde may not have meant to be a magician, but he certainly became a beloved entertainer in the meadow. And so, the clever crow and the sneaky pitcher provided endless laughter and joy to all who lived in the meadow, proving that sometimes the best moments are the ones filled with unexpected surprises and shared laughter.